นี่ก็ลองกี่ลำวะ1 2 3 4 5 6ก็คือทำเป็นคาโลนะใช้ประตูเล็กๆนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์เล็กๆนะครับเบอร์8นะครับ ไม่ใส่หัวนี่คือเห็ดโคนเหรอถ้าใส่หัวดุกดิกอะ ถ้าใส่หัวลูกนี้ก็ไอ้ตอนนั้น อ้าวนี่แอมกับเอนะคะดูของแอมดูของแอมแล้วดูของเอมา ต้องการไซส์นี้แหละ ต้องการไซส์นี้